ไอ้หนูไงลูกฮะทำมันยังไงไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูกฮะจริงๆมึงอย่าไปเผลอยืมควายใครขี่นะไอ้ยี่บ่ายตายนะกูไม่ไหวอย่างเงี้ยหลุดเลยอ่ะรักเหล็กเท่าแก่ ค่อยมึงจะไปรักงั้นนะไม่เอา รักเหล็ก มึงมีคนดูเปล่าไงถ้าไม่ได้ก็ถอยออกมา ร้านผมแนบกดตรงนี้เลยก็เดี๋ยวเอาแป๊บแบงค์ยันเข้าไป ไงงัดไม่ไหวก็ถอยออกมาไอ้หนูทำไมยังไงก็ค่อยๆโอ้โหที่ผ่านมันหักก็เมื่อไหร่วะน่ะ แล้วยืมยางอยู่แล้ว ยังไงมึงก็ขอร้องนะยังอย่าไปยืมควายใครขี่นะอย่าไปเผลอขี่ควายใครเชียว ควายตายเลยกัน ตายได้เลยนะ ออกแล้ว